สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพเก้าชาแนลนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาคำนวณวิ่งบนตัวเดียวนะคะสูตร1ค่ะวิ่งบนตัวเดียวนะคะเราจะเริ่มในการคำนวณก็คือหลักในการคำนวณเราจะใช้ผลรางวัลนะคะของรางวัลที่1นะคะในงวดก่อนหน้านี้นะคะก็จะใช้เป็นหลักหมื่นค่ะบวกกับ3ตัวหน้าครั้งที่1นะคะใช้หลักร้อยหลัก10แล้วก็หลักหน่วย2ครั้งนะคะมี2ขีดนี่คือหมายความว่าเราจะนำตัวเลขนี้มาบวกกัน2ครั้งนะคะแล้วก็ส่วนน1หมายความว่า3ตัวหน้าครั้งที่1นะคะหลักในการคำนวณเราจะใช้คำนวณแบบนี้ทุกๆงวดนะคะเพื่อหาผลลัพธ์ของงวดวันที่1มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะเรามาเริ่มการคำนวณในสูตรแรกเลยในงวดแรกเลยนะคะก็คือเราจะใช้หลักหมื่นค่ะแล้วก็จะใช้3ตัวหน้าครั้งที่1หลักร้อยแล้วก็หลัก10แล้วก็หลักหน่วย2ครั้งนะคะ4บวก3เท่ากับ7ค่ะ7บวก8 7 4บวก3ได้เท่ากับ7ค่ะ7บวก8นะคะได้เท่ากับ15ค่ะ15บวก8นะคะได้เท่ากับ23ค่ะเราจะใช้หลักหน่วยตัวเดียวนะคะก็คือ3ผลรางวัลที่ออกนะคะ903ตัวนี้นะคะก็เข้ามาที่หลักหน่วยค่ะว่าต่อมาเลยค่ะเราจะใช้หลักหมื่นนะคะหลักหมื่นบวก3ตัวหน้าครั้งที่1ใช้หลักร้อยหลัก10หลักหน่วย2ครั้งนะคะนำมาบวกรวมกันค่ะ8บวก9เท่ากับ17ค่ะ17บวก3ได้เท่ากับ20ค่ะใช้หลักหน่วยตัวเดียวนะคะก็คือ0ค่ะผลรางวัลที่ออก840 0ก็เข้าไปที่หลักหน่วยนะคะเรามาดูว่าต่อมาเลยค่ะว่าต่อมานะคะเราก็จะใช้เหมือนเดิมค่ะหลักในการคำนวณนะคะก็คือใช้หลักหมื่นค่ะ3ตัวหน้าครั้งที่1หลักร้อยหลัก10หลักหน่วย2ครั้งนะคะนำมาบวกรวมกันค่ะ2บวก4นะคะก็เป็น6ค่ะ6บวก10นะคะก็เป็น16ค่ะใช้หลักหน่วยตัวเดียวค่ะผลรางวัลที่ออก564นะคะ6ก็เข้าไปที่หลัก10นะคะงวดต่อมาเลยค่ะใช้หลักหมื่นรางวัลที่1งวดก่อนหน้านี้นะคะใช้3ตัวหน้าครั้งที่1ค่ะหลักร้อยหลัก10หลักหน่วย2ครั้งนะคะ5บวก4เท่ากับ9ค่ะ9บวก8เท่ากับ17นะคะเราจะใช้หลักหน่วยตัวเดียวค่ะผลรางวัลที่ออกค่ะ8 6 7 7ก็เข้าไปที่หลักหน่วยนะคะว่าต่อมาเลยค่ะเราก็จะใช้เหมือนเดิมเลยนะคะในการหลักในการคำนวณค่ะใช้หลักหมื่นค่ะรางวัลที่1งวดก่อนหน้านี้ใช้3ตัวหน้าครั้งที่1หลักร้อยหลัก10แล้วก็หลักหน่วย2ครั้งนะคะนำมาบวกรวมกันเลยค่ะ3บวก9ได้เท่ากับ12ค่ะ12บวก1เป็น13นะคะ13บวก6 13บวก6ก็ได้เท่ากับ19นะคะใช้หลักหน่วยตัวเดียวคือ9ค่ะผลรางวัลที่ออก079ค่ะ9ตัวนี้ก็เข้าไปที่หลักหน่วยนะคะว่าต่อมาเลยค่ะใช้หลักหมื่นนะคะบวกกับ3ตัวหน้าครั้งที่1หลักร้อยหลัก10แล้วก็หลักหน่วย2ครั้งนะคะ9บวก2เท่ากับ11ค่ะ11บวก12เท่ากับ23นะคะ3เราใช้หลักหน่วยตัวเดียวนะคะก็คือ3ผลรางวัลที่ออกค่ะ1 3 4 3ก็เข้าไปที่หลัก10นะคะว่าต่อมาเลยนะคะว่าต่อมานี้เราก็จะได้เลขเราจะใช้นะคะเลขหลักหมื่นนะคะเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ใช้3ตัวหน้าครั้งที่1หลักร้อยหลัก10หลักหน่วย2ครั้งนะคะนำมาบวกรวมกันค่ะได้6บวก6เท่ากับ12ค่ะ12บวก4เท่ากับ16ค่ะ16บวกอีก6นะคะได้เท่ากับ22ค่ะก็คือใช้หลักหน่วยตัวเดียวคือ2ค่ะผลรางวัลที่ออกคือ8 2 4 2ก็เข้าไปที่หลัก10นะคะต่อมาเรามาดูผลรางวัลที่จะถึงนี้งวดที่จะถึงนี้นะคะก็คืองวดวันที่1มีนาคมนี้ค่ะสำหรับงวด1มีนาคมนี้นะคะเราจะใช้หลักในการคำนวณนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะ
ก็คือใช้หลักหมื่นค่ะผลรางวัลที่1งวดก่อนหน้านี้นะคะใช้3และใช้3ตัวหน้านะคะหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1นะคะหลักร้อยหลัก10แล้วก็หลักหน่วย2ครั้งนะคะนำมาบวกรวมกันค่ะ7บวก8ได้เท่ากับ15ค่ะ15บวก8ได้เท่ากับ23ค่ะ23บวก2ได้เท่ากับ25นะคะแสดงว่าวันที่1มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะก็เลขเด่นของสูตร1ก็จะได้เป็นเลข5นะคะเรามาดูกันว่าเลข5เนี้ยลุ้นพร้อมกันนะคะว่า5เนี้ยจะมาไหมรู้สึกว่า5นี่ก็เด่นนะคะก็ก่อนหน้านี้เป็นสูตร2ตัวบนนะคะก็จะมีเลข5ด้วยนะคะอย่างไรแล้วก็เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ในการคำนวณโดยใช้ผลของรางวัลงวดก่อนหน้านี้มาคำนวณเพื่อหาผลรางวัลเลขเด็ดงวดประจำวันที่1มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะก็สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ